บนโซเชียลแชร์แนะนำว่าฟันขาวได้ในราคา 25 บาท โดยการนำผงถ่านคาร์บอนมาถูฟันชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับประธานราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยครับเราใช้ผงถ่านคาร์บอนทำให้ฟันขาวขึ้นได้จริงไหมครับเป็นสิ่งที่ทำลายเนื้อฟันมากกว่าที่จะเป็นจริงนะครับคาร์บอนผงก็ดูละเอียดดีนะครับผงถ่านเนี่ยขนาดของมันเนี่ย 0.1 ถึง 0.25 มิลลิเมตรเนี่ยที่ผงขัดที่อยู่ในยาสีฟันทั่วไปเนี่ย 2 ถึง 20 ไมครอนนะครับมันก็ประมาณ100 เท่าความหยาบของมันเนี่ย100 เท่าใช้ขนาดนั้นเนี่ยมันจะทำลายชั้นผิวเคลือบฟันออกไปเพราะกลไกการแปรงฟันก็คือการขัดถูในยาสีฟันเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วนผงขัดฟันสารเพิ่มสีสารเพิ่มฟองแล้วก็ตัวครีมมันผงขัดฟันเนี่ยจะมีข้อกำหนดอยู่ว่าไม่ควรจะเกิน40%ของน้ำหนักของยาสีฟันนั้นก็มีข้อกำหนดว่าขนาดของผงขัดฟันก็ไม่ควรจะใหญ่เกินไปโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ2 ถึง 20 ไมครอนแล้วถ้าใครเอาผงถ่านมาใช้จะเกิดอะไรขึ้นครับมีการบอกว่ามันดูดซึมสารต่างๆได้แต่จริงๆแล้วในช่องปากมันใช้เวลาน้อยมากในการแปรงฟันในกลไกที่เขาทำก็คือการขัดมันเองช่วงแรกๆใช้ไปมันอาจจะรู้สึกดีว่าฟันมันขาวขึ้นเพราะว่ามันขัดคราบสีต่างๆออกไปแต่จริงๆสิ่งที่แย่ตามมาคือมันทำลายผิวเคลือบฟันไปด้วยการที่เราจะใช้ผงถ่านเนี่ยมาขัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนเราเอาตะไบหยาบๆเนี่ยมาขัดพื้นผิวอะไรก็ตามมันก็จะสึกไปเยอะๆผมอาจจะเปรียบเทียบเป็นตะไบซะด้วยซ้ำไม่ใช่กระดาษทรายเบอร์อย่างเพราะมันห่างกันตั้ง100 เท่าผลเสียตามมาก็ทำให้ฟันสึกเสียวฟันก็อาจจะตายได้ฟันที่ตายก็คือเชื้อโรคเข้าไปถึงโพรงประสาทฟันเชื้อโรคก็ไปทำลายเส้นประสาทถ้าไม่ถูกรักษาฟันก็ผุกร่อนเชื้อโรคก็ลงไปถึงปลายรากฟันทำให้เกิดเป็นหนองได้ผลตามมาอีกอย่างนึงก็ถ้าใช้เป็นนานๆเราก็จะได้เห็นว่าลิ้นเนี่ยมีคราบสีดำเกิดขึ้นแล้วยาสีฟันผงที่ขายกันไม่เป็นสภาพเดียวกันนี้เหรอครับยาสีฟันที่เขาขายเนี่ยเขาถูกควบคุมด้วยปริมาณผงขัดฟันที่ต้องไม่มากเกินไปมีข้อกำหนดอยู่ว่าจะต้องไม่เกิน 40% โดยน้ำหนักแล้วก็ยังถูกควบคุมด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของมันก่อนที่เขาจะนำออกมาขายเนี่ยเขาต้องไปถูกทดสอบว่าการขัดฟันเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์พวกยาสีฟันที่ทำให้ฟันขาวล่ะครับยาสีฟันที่ฟันขาวเขาอาจจะใส่ผงขัดฟันมากขึ้นแต่ต้องไม่มากเกินไปแล้วเขาก็มีการใช้สารเคมีทำให้ออกซิเจนไปจับกับเม็ดสีในฟันทำให้ฟันมันขาวขึ้นได้แต่อันนั้นก็ได้ผลช้านะครับถ้าจะทำให้ฟันขาวต้องทำยังไงครับก็หลีกเลี่ยงสารที่ทำให้เกิดสีเช่นบุหรี่ชากาแฟแล้วก็ผลไม้บางอย่างที่ทำให้มีการติดสีจัดขึ้นมาพบหมอฟันทำการขูดหินปูนแปรงฟันที่ถูกวิธีแต่ถ้าต้องการให้ฟันขาวขึ้นชัดๆทันตแพทย์มีวิธีครับถ้าในกรณีที่ต้องการทำให้ฟันขาวจริงๆก็พบหมอฟันเพื่อปรึกษาเรื่องการฟอกสีฟันไม่ควรจะหาสารเคมีมาทำการฟอกสีฟันเองเพราะว่าเกิดอันตรายได้เราไม่สามารถจะเปลี่ยนสีฟันจากคนที่ฟันเหลืองมากๆกลายเป็นฟันขาวมากๆแล้วก็อยู่กับสภาพฟันด้วยเช่นบางคนเป็นฟันตกกระการฟอกสีฟันก็ไม่ช่วยอาจจะต้องใช้วิธีการเคลือบฟันหรือว่าไม่ก็ต้องทำครอบฟันส่วนคนที่อยู่ดีๆฟันก็เปลี่ยนสีอาจจะมีประเด็นให้ระวังฟันที่เปลี่ยนสีทั้งตัวฟันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำคล้ำขึ้นน่าจะเป็นปัญหาเรื่องฟันตายก็ควรจะไปพบหมอฟันดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์เรื่องการใช้ผงถ่านทำให้ฟันขาวนี่เป็นยังไงครับไม่จริงครับแล้วไม่ควรแชร์ต่อเกิดผลเสียมากกว่าที่ควรจะเป็นครับสำคัญกว่าสีสันคือความสะอาดปราศจากโรคนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยว่าสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์การแชร์โดยหวังแค่ความสนุกอาจส่งผลเสียต่อคุณและคนรอบข้างนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์